ผมพี่น้องเห็นตะกัวบ่ครับนี่โยนออกไปทั้งขางนะครับเนาะโยนออกไปทั้งขางปักไหลมากเลยพี่น้องกับสายเลี้ยงฟู่ขึ้นเท่ากับมือเตะแต่ลงก็ได้แล้วพี่น้องเลยห่วงใยใส่ง่ายครับเต็มคอพี่น้องเต็มคอเลยใส่แกมดินแกมหญ้านิดหน่อยนี่นกปลาระวังยากพี่น้องมองเดียวบ่เห็นหมดเลยพี่น้อง
ผมเคยเซฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ03จะไหน1 แต้มครับผมจะเลื่อยเสียงกลางพี่น้องครับผมหน้าตาเราขานพี่น้อง